Hi international fans, for this episode, the English subtitle will be late because I'm on New Year holiday vacation. So the English subtitle will come on 6 or 7 days after this reaction and recap video published. I hope you guys will enjoy the reaction video with no subtitle first and come back to watch reaction and recap videos again with English subtitle on New Year holiday 30 or 31st December. I'm so sorry for your inconvenience in this week, but thank you for your supporting every week. I hope 2022 will be your best year. Merry Christmas and Happy New Year for 2022. Thank you and hope you enjoy. Bye. สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับผมวันนี้เรามารีแคปวันนี้ที่ทำรีแอคคนเดียวไปนะครับวันนี้เรามารีแคปมีพี่แอดด้วยนะครับจะได้มารีแคปกันโอเคมารีแคปกันครับกับ F4 นะครับผมก็ EP ที่2เฮ้ยเราว่ารู้สึกเราชอบกว่า EP ที่แล้วตอนที่รู้สึกว่าเราได้มูดของความเป็น F4 ของเรากลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกจริตอ่ะต้องบอกอย่างนี้ใช่มันถูกจริตขึ้นเพราะว่าอีพีนั้นมันค่อนข้างหนักจนที่เราบอกไปว่ารู้สึกว่านี่เรานั่งดูกิฟเต็ดอยู่หรือเปล่าโอเคน้องๆนักแสดงเล่นดีทุกคนเลยแต่ด้วยความที่บทมันหนักครั้งที่แล้วอ่ะแล้วตัวละครอย่างไทม์เองอ่ะรอบที่แล้วไบรท์คือเล่นแบบร้ายคือร้ายแบบโอ้โหร้ายแบบร้ายมากร้ายจนแบบนี้จะเป็นพระเอกได้เหรอเนี่ยแต่สุดท้ายโอเคพอมาถึงอีพีนี้มันเหมือนกับมันเริ่มแบบเห็นความน่ารักของตัวไทม์แล้วมันมีความแบบคอมิกออกมามันมีความเป็น F4 โดเมโจิหรือแบบตัวละครที่เราเคยเห็นคุ้นเคยว่าเนี่ยพระเอก F4 จะแบบนี้มันจะต้องมีความอ่องดูโง่แต่ก็ทำตัวเก่งหรือว่าทำตัวที่ดูฉลาดแล้วก็รู้สึกแบบมีความแบบอินโนเซนต์อยู่ข้างในหรือเป็นคนใสๆอ่ะข้างในมันโคตรบริสุทธิ์แต่แค่มันเหมือนถูกเปลือกด้วยครอบครัวที่แม่กดลงมาฐานะทางบ้านความที่มันรู้สึกว่าฉันต้องเป็นผู้นำของโรงเรียนฉันต้องใหญ่ที่สุดมันเป็นกรอบของที่มันกลบเอาไว้อะไรเงี้ยแต่จริงๆข้างในแบบตัวน้อยอินโนเซนต์ประมาณเนี้ยจริงๆแล้วพอรู้สึกว่าเราเห็นอันนี้เรามันโคตรน่ารักอ่ะแล้วก็ไม่คิดว่าไบร์ทจะเล่นแบบอย่างนี้ได้อ่ะเข้าใจปะคืออย่างที่รอบที่แล้วอ่ะเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เขาเล่นดีแต่เขาเล่นไปดีร้ายสุดทางเดียวร้ายแล้วเขาเพิ่งจะมีอารมณ์แบบกระตุกตาตอนใกล้ๆจบตอนที่ตูเขาส่งแรงมาแบบถีบแล้วก็แบบไม่โอเคกับมึงแล้วนะอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาก็แบบมีแบบตากระตุกเหมือนสั่นไหวแค่ตอนจบที่เราเห็นนิดหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นตัวละครพระเอก F4 ที่เราเห็นคุ้นเคยกลับมาแล้วแต่ยังไม่เห็นชัดๆแต่พอ EP เนี้ยเห็นชัดแล้วเนี่ยแหละคือพระเอก F4 ที่เรารออยู่มันต้องคาแรคเตอร์อย่างนี้เลยและน่ารักมันได้นะน้องเขาเล่นได้น่ารักมากสำหรับพี่นะหลังจากดู EP 1อ่ะพี่คิดว่าเขาปรับบทให้ดูจริงจังแต่พอดู EP 2เนี่ยมันกลับมาเป็นอีหลอบของ F4 ที่เราเคยดูแล้วก็เห็นความคอมเมดี้เห็นถึงบุคลิกที่มีการเปลี่ยนแปลงในซีนเดียวกันเหมือนกับมีความจริงจังแต่ก็แอบกระซิบว่าเธอยอมฉันสิเธอบอกว่าอ่ะฉันให้ของเธอแล้วเธออ่ะยอมขอโทษฉันสิแล้วก็พยายามจะพูดว่าเฮ้ยที่ทำไปเนี่ยเห็นป่าวว่าเขาไปทำที่บ้านเขาไม่ได้ไปพูดที่คนอื่นเห็นแล้วเขาพยายามแบบจริงๆเขาเป็นคนไนซ์มากเลยนะตัวไทม์อ่ะแต่พออยู่กับคนเยอะๆเขาก็ต้องเหมือนใส่หน้ากากเป็นอีกหนึ่งคนจริงจังเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยใช่เอาแค่ขนาดตอนอยู่ในสนามอ่ะที่บอกว่าให้ไปโกนหัวกันกระซิบเลยว่ายอมแพ้สิถ้ายอมแพ้ก็คือจบใช่คือจริงๆที่ทำทุกอย่างเพื่ออยากเอาชนะเหมือนแบบอารมณ์กลัวเสียการปกครองเหมือนแบบฉันถูกตีกรอบมาว่าฉันต้องเป็นที่หนึ่งยูจะมาชนะฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีผู้หญิงที่ไหนมาถีบอกเลยทำให้แบบทั้งแบบทุกคนแฮชแท็กในโซเชียลมันดูแบบเหมือนกับกอย่าจะดีจะเด่นจะชนะอะไรเงี้ยมันสุดมันยอมไม่ได้มันต้องชนะมันเลยเหมือนเป็นความเอาชนะได้ทุกทางอ่ะจะใช้เงินแก้ปัญหาหรือจะใช้วิธีไหนแก้ปัญหาจะต้องชนะเธออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะใช้ในวิธีที่ตัวเองคิดออกได้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะชนะเธอให้ได้อะไรเงี้ยอุ้มเลยนะอุ้มมาแปลงโฉมแล้วก็ฟาดด้วยของด้วยเงินก็คิดว่าจะเป็นผู้หญิงแพ้เงินไงถ้าเป็นแบบเราถือว่าสำเร็จเพื่อนว่าโอเคเรายอมแพ้ก็ได้โพสเลยแต่ถ้าอย่างไรก็ไม่ใช่คาแรคเตอร์นางเอกหรือจะเป็นแบบผู้หญิงแบบดูไม่ดีที่หวังแย่งเงินเนาะก็ไม่ได้อะไรก็เป็นสไตล์ของนางเอกของเราก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆ F4 ก็จะเป็นเอกอย่างนี้แหละก็คือเราจะสู้ด้วยใจอืม
แล้วก็เลยชอบที่แบบโอเคพอ EP นี้รู้สึกว่าเฮ้ยไบร์ทเล่นมีมิติมากรู้สึกว่าเขาไม่ได้เขาไม่เล่นมาทางเดียวแล้วเขาเล่นได้หลายทางแล้วเขาเล่นได้หลายรูปแบบจะโกรธก็ได้จะร้ายก็ได้แต่ร้ายแบบมีมิติแล้วเพราะมีความน่ารักเหมือนคอมิกอยู่ในตัวมันมีความคอมิกมากเลยนะมีความแบบน่ารักแบบมีความแบบมันมีความการ์ตูนอยู่พูดไม่ถูกแต่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยยิ่งโดนตอนจูบคือเหมือนแบบมันเหมือนจะตกใจหรือว่าจะเขินหรือมันจะอายหรือมันยังไงนะทำตัวไม่ถูกวิ่งหนีไปเลยแล้วก็เพิ่งรู้เป็นจูบแรกของเขาเหมือนกันแล้วเขาพูดเรื่องเฟิร์สคิสกันมาตลอดไงแล้วนางเอกก็เป็นเฟิร์สคิสของนางเอกแล้วนี่ก็เฟิร์สคิสเหมือนกันเขาก็เลยแบบทำตัวไม่ถูกนี่คือจูบแรกของฉันวิ่งหนีไปดีกว่าน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วพอความน่ารักของตัวไทม์ออกมามันทำให้เพื่อนๆในแก๊งเหมือนอีพีที่เราบอกว่าเพื่อนดูเหมือนไม่ได้รักกันเลยแต่พอความน่ารักของไทม์มันออกมามันทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วไอ้สี่คนเนี่ยมันรักกันเว้ยแต่คือมันรักกันด้วยบุคลิกของไทม์ตั้งแต่แรกแหละแต่พอไทม์มันโตขึ้นมามันโดนกรอบที่บ้านถูกตีกรอบจนไทม์มันเปลี่ยนบุคลิกไปเรื่อยๆเพราะเด็กแก๊งเนี่ยมันคบกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเพราะมันเรียนด้วยกันมามันสนิทกันตั้งแต่เด็กๆถูกไหมพอสนิทมันก็สนิทกันด้วยวัยแบบใสๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรมากใช่มันรู้ว่าตัวตนจริงๆเพื่อนตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันถึงแบบชอบกันด้วยแบบนั้นพอคาแรคเตอร์ของไทม์มันเปลี่ยนคาแรคเตอร์ของตัวกวินหรือ MJ ก็เปลี่ยนก็จะมีความแบบเอนจอยมากขึ้นน่ารักมากขึ้นคุยเล่นกันนี่ฉากตอนคุยเล่นแบบที่กวินไปพิงเรนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแชทอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความเป็นแบบแก๊งนี้มันสนิทกันมันมีความน่ารักของมันอยู่สำหรับ EP 2นะพี่ว่าลูกคู่ระหว่างกวินกับ MJ จะชัดขึ้นเลยแล้วตอนแรกมันมี chemistry สำหรับ2คนนี้จังหวะดีมากเลยนะเวลาที่เขาก็ต้องเสริมแล้วแบบร้องตกใจหรือว่าช่วยเชียร์หรือช่วยหยุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าทั้งวินแล้วก็ต้องนานิทำได้ดีนะแล้วก็ดีนะคือชอบที่คาแรคเตอร์ก็เป็นคาแรคเตอร์แบบนั้นแล้วเขาไม่มีขายโมเมนต์ไหนให้รู้สึกว่าไบร์ทกับวินจะอยู่ด้วยกันได้เลยเรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีคือสำหรับเราอาจจะบางคนจะไม่ชอบแต่เราข้อดีนะรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไงมันควรต้องแบบมันเหมือนแบบมันต้องเป็นแบบเนี้ยคือแต่ว่ามันจะแบบดูสนิทกันแบบให้คนมันแบบว่าพอยิ่งถ้าสมมติเขาอยู่ใกล้กันมากๆหรือทำอะไรที่มันดูใกล้กันมากเกินไปมันจะมีความผิดพลาดแล้วมันทำให้คนเวลาดูมันอาจจะแบบถ้าคนที่ดูขั้นกูมาหรือชอบอินมามันจะแบบลบภาพไม่ออกไงมันจะลบภาพไม่ออกแต่ว่าเขาก็ใน EP 1 กับ 2เขาค่อนข้างวางได้ดีที่ยังไม่ให้เห็นอะไรแบบนั้นเขาอาจจะไปเล่นแบบนี้ก็ได้ใน EP หลังๆแต่แรกๆอย่าพึ่งก็คือแรกๆคือเหมือนกับฉันปูความเป็นตัวละครใหม่อยู่อะไรเงี้ยกำลังเซตอัพตัวละครอย่างเงี้ยเนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็เขาก็ทำได้ดีส่วนตอนที่เรนไปต่อยที่ดิวของเราก็คือไม่ใช่เรนถูกต่อยโดยไทม์จริงๆมันคือต่อยด้วยคือแบบมันอ้างว่าใบแดงแหละจริงๆมันไม่ใช่ใบแดงไงคือมันเหมือนจะโกรธจริงๆมันโกรธด้วยความที่แบบกูทำทุกวิถีทางให้ไอ้กอย่ามันยอมแพ้แต่มึงไม่ทำอะไรเลยมึงแค่ยื่นมือคือเหมือนสุดท้ายเขาทำทุกวิถีทางแต่เขากลับแพ้ไงแทนที่เขาจะชนะเขาก็รู้สึกว่ากูยอมไม่ได้โอเคถ้ากูหาเรื่องกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จัดการมึงเลยโกรธคือมันรู้สึกลงกับใครแล้วมันจะต่อยเพื่อนมันก็อ้างว่าต่อยเพื่อนแบบต่อยเพื่อนในฐานะที่แบบในความคิดคือมึงทำให้แบบมึงทำยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ทำไมในเมื่อมึงเป็นเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ยที่กูเกลียดอยู่เงี้ยแต่จริงๆคือต่อยเพื่อนเพราะว่ากูรู้สึกกูแพ้มึงกูชนะกูได้ยังไงคนนี้มาทำอะไรยืนเฉยๆก็ยากก็ยื่นมือแอบกลัวนะว่ายิ่งทุกอย่างมันเริ่มแบบมีเรื่องราวเกิดมากขึ้นใช่ป่ะจริงๆคนที่รู้เรื่องตลอดเวลาคือแม่ก็คงรอดูอยู่ว่าลูกจะจัดการยังไงถ้ามาถึงจุดที่แบบรับมือไม่ได้แม่น่าจะออกโรงละอย่างเงี้ยถ้าเขาลบต้นฉบับเดี๋ยวแม่ก็ต้องออกโรงเพราะสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องของแบบคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของฝั่งแม่ฝั่งผู้ใหญ่แหละคือเดี๋ยวมันจะมีเพราะมันจะแต่มันจะมาตอนที่พระเอกหรือตัวไทม์รักกอย่าแล้วเดี๋ยวแม่จะมาช่วงนั้นอะไรเงี้ยมันก็ไปตามต้นฉบับแหละซึ่งเรื่องบทแล้วว่าทุกคนถ้าแบบเคยดู F4 กันมานะแล้วว่ามันคุ้นเคยแล้วคือตอนนี้แทนว่าทุกคนน่าจะเดาพล็อตออกกันหมดแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแทนว่าถึงสิ่งที่ภาพดีทำได้ดีจริงๆก็คือว่าถ้าเรื่องงานภาพนะต้องชมกับว่ามันสวยแล้วมีมุมกล้องที่แปลกตามันมีมุมกล้องใหม่ๆที่รู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนหนังที่เป็นหนังภาพยนตร์แล้วเราดูหนังภาพยนตร์ตลอดเวลาเราชอบมุมกล้องตรงนี้อย่างหนึ่งเขาบอกว่าภาพดีเขาปู EP 1มาให้มันดูหนักมาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาให้ความสำคัญกับบทที่มันเป็นบทเข้มข้นนะหมายความว่าอะไรที่คุณบอกว่าเฮ้ยบทสมัยก่อนมันดูเลื่อนลอย
หรือมันดูเป็นบริบทที่ไม่เหมาะสมมันดูไร้สาระมันดูพระเอกเป็นตัวมันดูพระเอกที่ทำตัวร้ายๆแต่นางเอกก็ยังรักหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยจะบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ตีความแบบนั้นเขาตีความให้ทุกอย่างมาดูจริงจังนะแต่เขาก็ไม่ทิ้งความน่ารักหรือความสนุกของตัวนางเอกพระเอกหรือตัวละครไปคือเหมือนกับมาว่าทุกๆอันที่เขาจะใส่ลงมามันจะมีเหตุผลในแต่ละอันที่เขาใส่ลงมาเขาจะให้เหตุผลว่าทำไมตัวละครมันทำแบบนี้ก่อนมันจะไม่ปล่อยปละละเลยไปว่าอยู่ดีตัวละครก็กลายมาเป็นชอบนางเอกแล้วกลับเป็นคนดีได้ไทม์จะกลับเป็นคนดีโดยแค่ชอบนางเอกไม่ได้แต่ไทม์เป็นอะไรมาไทม์โดนอะไรมาแล้วไทม์ถึงเป็นแบบนี้คือมีเหตุผลของมันแล้วถ้าไม่อยู่ดีคนถึงมาเข้าข้างกอย่าถ้าไม่อยู่ดีคนถึงจะกลับมาเชียร์กอย่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยมันต้องแบบเขาค่อนข้างปู EP 1ไว้หนักมันเลยทำให้มีเหตุผลในการใส่คือพระเอกเวอร์ชันเนี่ยมันจะดูมีมิติมากขึ้นแล้วด้วยความที่ตัวคาแรคเตอร์มันเป็นแบบนี้เพราะถ้าจริงๆอ่ะถ้าเราดูหลายๆเวอร์ชันผมคิดว่าหลายคนเคยดูคือพระเอกเวอร์ชันก่อนจะเป็นแนวแบบแกล้งเพื่อนเพราะความสะใจแกล้งเพื่อนเพราะอยากเอาแบบสนุกอ่ะมันเป็นในทางของความสนุกแกล้งเพราะความสนุกเสร็จแล้วพอแกล้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแฝงลุคของความโง่ๆแต่รวยอะไรแบบนี้อยู่หรือลุคของความไร้เดียงสาใสๆอยู่ซึ่งตอนแรกเราไม่เห็นแต่พอไบรท์ EP เนี่ยในไทม์เราเห็นแล้วมันเป็นแบบนั้นอยู่แต่พระเอกมาแบบเนี้ยมันไม่ใช่เป็นคำแกล้งเพื่อความสะใจแล้วคือมันถูกตีความหรือตีบริบทใหม่เหมือนกับพระเอกเนี่ยมันจะแบบจริงๆมันไม่ใช่แกล้งความสะใจนะแต่ที่มันคือนางเป็นคนที่เอาความยิ่งใหญ่อะมากบปมในใจตัวเองนางก็เลยที่จะข่มคนอื่นผ่านการแกล้งแบบนี้ให้รู้ว่าตัวเองเป็นเหมือนกับแบบสร้างอาณาจักรของตัวเองเหมือนที่แม่ทำและนี่คืออาณาจักรของฉันว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของฉันต้องคุมทุกคนได้อยู่ฉันต้องสร้างเกมได้การสร้างเกมเหมือนฉันเป็นคนที่ control the rule แบบฉันคุมกฎของทุกๆอย่างอยู่อะไรเงี้ยมันเลยเหมือนเอาปมของตัวเองมาถูกเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นอะไรแบบนั้นซึ่งมันก็มีมิติตรงนี้ดีอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ดูแบบแค่แกล้งสะใจแล้วไปชอบพระเอกแล้วก็หายคาแรคเตอร์ของไบรท์มันชัดขึ้นแล้วพี่เห็นเลยว่าเขาพยายามที่จะบอกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาพยายามจะเป็นอย่างที่แม่เขาอยากให้เป็นแต่จริงๆแล้วตัวตนของเขาที่แท้จริงอ่ะมันเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะมันเหมือนเหรียญที่เป็นหัวกระก้อยอ่ะแล้วซึ่งใน EP ที่2เนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นและพี่จำได้ว่าเขาเคยมีสัมภาษณ์ผู้กำกับเองบอกเลยว่าตัวไบรท์เนี่ยจะมีคาแรคเตอร์ที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไประหว่างแต่ละ EP เรื่อยๆซึ่งจะเห็น transition ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่พี่คาดหวังนะใน EP ต่อๆไปอ่ะพี่อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วตัวไบรท์จะสามารถพาคาแรคเตอร์แบบไหนมาให้เราได้ดูจริงรู้สึกว่าพอเราเห็น EP หน้าจะมีความแบบขึ้นรถเมล์แล้วเขาจะมีความแบบมีความน่ารักรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่ามิติของเขาที่เขาตีความในแบบในการที่ไบรท์เขาเล่นตัวเนี่ยแล้วเขาอ่านเรื่องมาประมาณนึงตอนที่เราดูบิกินส์เหมือนเขาไม่ได้ดูทุกภาคแบบเต็มนะเขาดูเป็นช็อตๆไปช็อตๆเหมือนดูเป็นซีนอะไรเงี้ยเลยคิดว่าเขาจะดีไซน์ของเขามาโดยที่ไม่ได้ติดความเป็นของเก่ามาหมดเพราะเขาดูเป็นซีนเพราะนั้นการดีไซน์ของเขามันน่าจะเป็นการดีไซน์แบบใหม่จากการอ่านบทนั้นอยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบตัวไบรท์จะดีไซน์พระเอกเวอร์ชันนี้ออกมาแบบไหนในคาแรคเตอร์ที่เป็นไบรท์ใช่เนี่ยอยากจะเห็นเหมือนกันแต่พอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันมีความสนุกกลับมาแล้วมันคือความแล้วก็แล้วผมมันจะหนักขนาดตลอดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันจะแบบหนักเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาทำแบบนี้เครียดมากก็มันเครียดแต่ตอนแรกมันเครียดมากแต่ทำแบบนี้ดีเขารู้สึกว่าเขาก็กลายเป็นว่าเอาเรื่องพวกนี้ที่มันเป็นแบบจากที่แกล้งเล่นๆน่ะมาเป็นเรื่องการเมืองเอาอะไรบริบทของความเป็นการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ซึ่งถามว่าโอเคตรงเนี้ยถือว่าทำได้ดีส่วนตัวกอย่าหรือตูตะวันน้องเล่นดีมากคือน้องเล่นดีนะคือเป็นนักแสดงใหม่ที่เล่นได้ดีเลยคือความรู้สึกแบบเขาส่งอารมณ์ดีคือเรื่องเนี่ยถามว่าถ้าตัวนางเอกส่งอารมณ์ไม่ดีคนรับอย่างทั้งตัวไทม์หรือเรนหรือใครก็ตามจะเล่นต่อลำบากเพราะมันเหมือนกับไม่รู้จะเล่นอะไรกับใครอะไรเงี้ยซึ่งนางเอกหรือตัวน้องตูเนี่ยคือเขาส่งได้แรงมากทั้งแต่ตอนที่เตะไทม์หรือเตะไบรท์รอบที่แล้วตอนที่เขาเตะปุ๊บแล้วเขาลงไปกับกระชากเสื้อคือไบรท์หน้าสั่นนะครับรู้สึกว่าถ้าไบรท์จะเล่นคาแรคเตอร์แบบนั้นได้มันไม่ใช่แค่เขาต้องเล่นได้เองเขาต้องถูกส่งมาแรงพอถึงจะเล่นออกมาได้เขาถือว่าตูก็ส่งได้ดีตั้งแต่รอบที่แล้วเพราะว่ารอบเนี้ยตูก็เล่นบทใหญ่ๆหรือบทอะไรอย่างนี้ได้โอเคแล้วถือว่าน้องเขายังคอนโทรล energy ตัวเองอยู่เนี่ยต้องชมเหมือนกันว่าน้องเขาเก่งพร้อมมากแล้วก็ EP นี้ก็จะพูดถึงบทของตัวมิลาที่มาถูกไหมว่ามาจริงๆมิลาก็เหมือนเป็นรักแรกที่เราเคยบอกไว้เป็นรักของตัวเรนเขาชอบมิลามาตลอดเนาะเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่เขาใฝ่ฝันเนี่ยเป็นแฟนด้วยแต่รู้สึกมิลาไม่ได้ชอบเรนอยู่แล้วถ้าใครดูมา F4 ก็จะรู้แหละว่ามิลาเขาไม่ได้อะไรกับเรนทีนี้ก็คือมิลาเขาก็ถูกปรับลุคบางอย่างให้ค่อนข้างจะเป็นคนที่สายซัพพอร์เตอร์
นางเอกเยอะหน่อยแล้วก็เป็นสายซัพพอร์ตเตอร์แบบมีเหตุผลขึ้นมามีคาแรคเตอร์บางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเชียร์อัพความเป็นสิทธิสตรีนะเธอจะมาถูกทำร้ายไม่ได้ความเท่าเทียมมันมีบนโลกนี้ชอบประโยชน์ที่เขาบอกว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะเหมือนกับแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับอะไรด้วยความที่เรื่องฐานะหรืออะไรอย่างเงี้ยความรวยความจนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมคือเขากำลังจะให้นิยามหรือให้โอวาทเราบางอย่างว่าเธอทุกอย่างมันไม่มีคำว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมมันอยู่ที่ตัวเธอเองทำมันเหมาะสมไหมแต่ทั้งที่ผู้ใหญ่อย่างเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่เรานั่งคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะอีความรวยความจนหรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นตัวกำหนดความเหมาะสมไม่เหมาะสมหรือเปล่าวะไม่หรอกมันเป็นมาตรฐานมาคือคนน่ะคิดกันเองพูดกันเองแบบนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเติบโตมาในกรอบแบบนี้เราก็เลยยึดติดกับภาพเนี้ยที่ทุกคนพูดว่ามันต้องเป็นแบบนี้คนต้องแบบรวยถึงจะทำแบบนี้ได้คนไม่รวยทำแบบนี้ไม่ได้มันถูกแล้วเธอสองคนไม่เหมาะกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่เหมาะสมกับทุกเรื่องแต่ในมุมแพมมองว่ามันก็น่าจะมีบางเรื่องที่คนรวยเหมาะสมกับคนจนไม่เหมาะสมนะแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักใช่รู้สึกว่าความรักมันไม่ได้จะมีกรอบแบบนั้นอยู่ในสมัยนี้แล้วคือสมัยก่อนอาจจะมีแต่สมัยนี้ว่ามันค่อนข้างจะฟรีมากแล้วประมาณหนึ่งมันไม่ได้กรอบพวกนี้มันค่อนข้างบางลงไปเยอะแล้วแต่ว่าเขาเข้าใจที่พี่มิลาพูดว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าเธอจะลุกขึ้นสู้กับใครหรือเธอจะไปสู้กับใครหรือเธอจะมีที่ยืนในสังคมหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับความเหมาะสมไม่เหมาะสมมันอยู่ได้ทั้งนั้นแหละพี่ชอบนะฉากแต่งในห้องแต่งตัวพี่รู้สึกว่ามิลาเป็นไอดอลเนอะของตัวกอย่าแล้วเหมือนกับเขาพยายามจะพูดเรื่องที่มันอินสปิเรชันแหละแล้วมันจะนิวโตรความคิดของกอย่าว่าสุดท้ายแล้วว่าเธออย่าไปคิดเธอก็มีความเป็นคนเท่ากับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครมาตีค่าเธอถูกหรือน้อยกว่าคนอื่นหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอควรจะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้แล้วเธอเองเนี่ยก็เป็นอินสปิเรชันให้พี่เหมือนกันได้อยากจะทำอะไรที่พี่ไม่เคยได้ทำแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าฉันได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ฉันอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกรอบมันตัวละครอย่างที่มันเป็นอินสปิเรชันให้กับคนมันต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบเนี้ยมันถึงจะเป็นอินสปิเรชันให้กับคนได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นอินสไปร์กับใครอะไรอย่างนี้ชอบฉากอีกฉากหนึ่งว่าฉากตอนที่ครูลบกระดานมันเหมือนกับฉันเข้าใจครูนะถ้าฉันเป็นครูโรงเรียนเนี้ยฉันก็คงจะทำตัวแบบอย่างนั้นแหละลบกระดานเรียนกันต่ออย่างนี้ครูจะสอนได้ยังไงครูก็ต้องทำเป็นไม่สนใจคือมันเป็นเกมการเมืองระดับมันใหญ่เข้าใจปะเพื่อการอยู่รอดใช่ฉันก็เข้าใจคือจะมาแบบว่าฉันต้องลงโทษทามแบบเนี้ยฉันเป็นใครเขาเป็นใครเนี่ยความเหมาะสมหรือความไม่เหมาะสมอย่างนี้เราอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรทำไม่ได้ใช่ฉันถึงบอกตรงนี้แหละมันทำให้ดูหนังมันมีความคอนทราสต์ว่าสิ่งที่กอย่าทำอยู่มันทำได้เพราะมันเป็นเรื่องทะเลาะของวัยรุ่นแต่พอเป็นเกมการเมืองที่มันใหญ่ขึ้นหรือเป็นเกมในแบบเนี่ยแค่คนมีอาชีพอย่างครูอย่างเงี้ยอย่างทำแบบกอย่าฉันครูทำไม่ได้เพราะครูมีภาระหน้าที่ครูมีอะไรต่างๆที่ต้องแบกรับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำแบบกอย่าครูจะตกงานครูทำไม่ได้มันไม่เหมือนกันไงนี่คือบอกว่าไอ้ที่พี่มิลาพูดมันก็พูดได้ในจุดหนึ่งแต่พออีกจุดหนึ่งมันก็พูดไม่ได้เหมือนกันมันแล้วแต่ว่าอยู่ในสเตตัสไหนตอนนั้นใช่เรื่องมันเหมือนกับให้คนต้องดูว่ามันมีสองมุมนะมันไม่ได้มีแค่มุมใดมุมหนึ่งชอบตรงนี้อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าน้องดิวต้องนิดนึงรู้สึกว่าน้องดิวเขามีเสน่ห์นะแต่แฮมว่าเขายังขาดเสน่ห์บางอย่างที่รู้สึกว่าแฮมยังไม่ถูกน้องดิวฮุกอันนี้แฮมรู้สึกแบบนั้นแฮมรู้สึกว่าน้องมีเสน่ห์น่ารักเรารู้เลยว่าเขามีความอบอุ่นและเป็นตัวละครที่คาแรคเตอร์มันออกมาชัดแล้วแหละว่าเขาจะอบอุ่นแต่เรายังไม่ถูกฮุกเหมือนกับเอางี้กันไม่ถูกฮุกเหมือนเวอร์ชันอื่นๆพูดไม่ถูกคือคาแรคเตอร์เวอร์ชันอื่นๆของตัวเรนมันจะมีความที่สื่อสารทางแววตาประมาณหนึ่งเราจะหลงรักในความตาใสตาหวานของเขาและความอบอุ่นใจดีของเขาซึ่งตรงเนี้ยแฮมยังสัมผัสไม่ได้จากดิวหรือตัวเรนในเวอร์ชันนี้พี่ว่ามันยากนะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบทพูดน้อยแล้วเป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึกไว้ข้างในเป็นอารมณ์ศิลปินแต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้นะเขาพยายามใช้การวาดภาพหรือสเก็ตภาพในการเล่าความรู้สึกแล้วก็จริงๆแล้วคือพี่ว่ามันอาจจะต้องค่อยๆดูต่อไปนะมันอาจจะมีบทเยอะขึ้นเราอาจจะได้เห็นเสน่ห์ได้เห็นความน่ารักหรืออะไรที่มันแบบสื่อถึงความรู้สึกของเขาออกมามากขึ้นพี่ว่ามันอาจจะต้องให้เวลาจังหวะบทที่มันอาจจะต้องมากกว่านี้ในความคิดพี่นะคือบทเนี่ยถ้าผมว่าอาจจะดูทุกหลายๆเวอร์ชันใช่ปะ
บทเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งมันจะเป็นตัวละครที่ดูนุ่มนวลมากออกมาเปิดตัวมานะมีความอ่อนโยนมากแล้วเราจะมีความรู้สึกเดียวกับนางเอกที่เราคล้อยตามตัวละครตัวนี้เราเผลอชอบตัวละครตัวนี้ไปเหมือนกับนางเอกหลงชอบพี่เรนไปเราจะต้องฟีลลิ่งเดียวกับนางเอกในประมาณเนี่ย EP เนี่ยต้นๆเนี่ยเราจะแบบโอ้ยพี่เขาอบอุ่นใจฉันอยากเป็นแบบแฟนพี่เขามันต้องเป็นฟีลเดียวกับกอย่าตอนนี้แต่ตอนเนี้ยแฮมยังไม่รู้สึกฟีลลิ่งเดียวกับกอย่าแฮมแค่รู้สึกว่ากอย่าชอบเรนแหละรู้สึกแล้วแต่แฮมไม่ฟีลลิ่งไปตามกอย่าว่ากอย่าชอบเรนหรือว่าแบบฉันต้องชอบเรนเหมือนกอย่าคือฉันไม่ใช่ฟีลลิ่งนั้นมันต้องเป็นฟีลลิ่งแบบนี้ก่อนคือเอาไล่ตามความรู้สึกเวลาดูไอโฟนบอกว่าฉันจะฟีลลิ่งชอบพระรองก่อนแล้วสักพักหนึ่งเธอจะค่อยมาสงสารพระเอกแล้วก็จะกลับมาแบบว่าเธอน่าสงสารจังเลยฉันชอบเธออะไรอย่างนี้เธอรู้ไหมเพราะอะไรฉันเดาว่านะคือความรู้สึกส่วนตัวนะมันมี2 อย่างหนึ่งคือด้วยความที่เรนค่อนข้างนิ่งและอันที่2ตอนที่เขาเข้ามาช่วยนะไม่ว่าจะจังหวะไหนโอกาสไหนมันไม่ได้ชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่เขาเข้ามาช่วยเขาตั้งใจเข้ามาช่วยแต่มันเหมือนกับเขาเข้ามาโฉบแล้วเหมือนกอย่าก็เหมือนหลุดจากเหตุการณ์นั้นออกไปแต่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอย่างเช่นตอนที่ไปช่วยตอนไม่รู้ค่ะมันอาจจะเป็นเพราะมันจะมีความอิมเพรสชันแรกจริงๆเวอร์ชันตัวเรนเวอร์ชันก่อนก็เป็นคนนิ่งเงียบเหมือนกันเธอดูเธอดูพี่F4เวอร์ชันไต้หวันเลยนะใส่ใจอย่างเงี้ยเขาจะมีเวอร์ชันนิ่งๆเงียบๆเหมือนกันแต่เขาจะพุกเราด้วยสายตาหรืออะไรที่แบบว่าโอ้ยพี่ผู้ชายในฝันที่เธอต้องหลงรักมันจะมีความจะมีวิชวลบางอย่างหรืออะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของตัวละครตัวนั้นอย่างเงี้ยซึ่งตัวของเวลาของดิวเล่นออกมาตัวเรนสัมผัสได้ตรงนั้นหมดเลยคาแรคเตอร์มันชัดมากแต่เรายังไม่รู้สึกเหมือนกอย่านั่นเองหรืออาจจะแบบไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเราคนเดียวหรือเปล่าคนอื่นจะรู้สึกอันนี้ต้องฟังความเห็นของคนผู้ชมคนอื่นนะแต่มันอาจจะติดมันไม่ได้ติดเพราะอะไรนะคือน้องเล่นดีในคาแรคเตอร์ตรงนั้นดูแล้วแต่มันจะไปติดเพราะว่าเราอาจจะเป็นอิมเพรสชันของเราหรือเป็นอิมเพรสชันของคนอื่นที่มันแตกต่างกันก็ได้เนี่ยอันนี้ต้องถามคนดูอะไรเงี้ยเนี่ยไม่แน่ใจแต่จริงๆมีซีนใน EP 1ตอนที่เขาไปช่วยกันในห้องเก็บของและจุดให้เหมือนสปริงเกิลมันออกมาพี่ว่าซีนนั้นเป็นซีนที่แบบเฮ้ย memorable นะแต่พี่ว่ามันมี distance ระหว่าง2ตัวละครเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกมัน connect กันขนาดนั้นว่าเฮ้ยเนี่ยในช่วงเวลาที่ฉันลำบากที่สุดฉันกลัวที่สุดเธอเข้ามาช่วยฉันแล้วฉันรู้สึกปลอดภัยแต่มันรู้สึกเหมือนกับแค่ฉันหลุดพ้นมาได้แต่มันไม่ได้รู้สึกว่า connect ขนาดนั้นเป็นซีนเดียวที่รู้สึกว่านั่นคือตัวละครของพี่เรนที่ฉันรอตอนปิดสติกก็นี่แหละผู้ชายในฝันทีเดียวจริงๆก็รู้สึกแบบนั้นแต่มันเหมือนกับพอเข้า EP 2มันถูกดิสแทนไปหรือว่าเขาถูกดิสแทนด้วยตัวละครไทม์วะเพราะเราดันเป็นหลงรักคาแรคเตอร์ของไทม์ใน EP นี้มันเลยทำให้เราถูกดึงออกมาจากคาแรคเตอร์ของตัวเรนวะแต่ว่าไม่ได้นะ EP 2ไทม์นี้ก็แบบชัดเจนแล้วก็แบบมันน่ารักจริงๆใช่เราอาจจะเพราะหลงรักตัวละครไทม์ EP นี้ก็ได้เราเลยลืมเราเลยดิสแทนจากตัวเรนไปอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นเหตุผลนั้นก็ได้โอเคก็ EP นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ชอบไบรท์เล่นอีกฉากหนึ่งชอบไบรท์เล่นฉากตอนที่เจอแม่อีกรอบนึงหน้าเปลี่ยนเลยชอบความตัวสั่นชอบความแบบกลัวรู้สึกว่าอีคนตรงหน้านี่คือแบบนี่คือราชินีของที่ไหนสักที่นึงแหละน่ากลัวมากที่สิ่งที่น่ากลัวมากคือแบบอยู่ๆเข้ามาแล้วแบบห้องนั้นก็เย็นขึ้นมาแล้วแบบเหมือนเราจะขาดใจเหมือนกั้นหายใจตัวเองไปเลยแล้ว EP นี้ที่อยากจะบอก EP นี้มันแตกต่าง EP 1หน่อยไหม EP 1ตอนเวลานางเอกเจอฉากดราม่าซาวมันจะแบบครึมดาร์กทำให้เรารู้สึกว่าดิ่งไปกับนางเอกจนแบบบางคนน้ำตาไหลแต่ EP เนี่ยเริ่มมีความเป็น F4 ในเวอร์ชันก่อนๆคือเวลานางเอกเจอดราม่าซาวจะไม่ดึงตึงและซาวมันจะมีความเป็นแบบคือถ้าเวอร์ชันก่อนๆเวลานางเอกเจอดราม่าซาวจะสดใสประมาณนึงมันรู้สึกว่าดราม่าเนี่ยไม่หนักหรอกมันจะเป็นหนังใสๆอยู่ซึ่งฟีลลิ่งของ EP 2มีความอะไรแบบนั้นอยู่มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่หนักเหมือนกับตอนดู EP 1ตัวอินสตรูเมนต์ที่มันประกอบในเวลาแต่ละฉากเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยก็ช่วยเยอะเหมือนกันเลยแล้วก็สีภาพสังเกตไหมสีภาพ EP ก่อนหม่นมากดาร์กมาก EP เนี่ยสีภาพค่อนข้างจะไบรท์ขึ้นสว่างแล้วก็วอร์มขึ้นโอเคแล้วก็ตัวละครอีกตัวนึงที่แบบน่าสนใจคิดว่าจะมีบทมากในตอนต่อไปที่ยังไม่เห็นบทใหญ่ของเขาก็คือฮานะเหมือนเป็นเพื่อนที่เหมือนกับตัวกอย่าเข้าไปช่วยเนาะแล้วน้องค่อนข้างจะเล่นเป็นตัวละครที่เล่นดีเลยคือแบบเขาค่อนข้างจะแบบมีความกลัวมีความอะไรบางอย่างอยู่แฮมกลัวว่าฮันนะจะเทิร์นเป็นตัวละครที่
จะใส่คาแรคเตอร์บางอย่างให้รู้สึกว่าเขาจะร้ายและทำร้ายกอย่าเพื่อบางอย่าง เพื่อปกป้องอะไรตัวเขาเองบางอย่างซึ่งอันเนี้ยว่ามันจะเป็นฉากใหญ่บางฉากทำให้รู้สึกว่ากอย่าผิดหวังกับเพื่อนตัวเองหรือคนที่กอย่าไปปกป้องอ่ะเหมือนวันนี้กอย่าสู้เพื่อฮานะแต่เขาทำกลัวว่าอีกตอนต่อไปมันจะมีเหตุการณ์ที่กลายเป็นว่าฮานะไม่ได้ช่วยเขาอ่ะฮานะเขาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นบทใหญ่แล้วอาจจะเป็นแบบและอาจจะแบบโชว์ด้านเห็นแก่ตัวของฮานะว่าแบบฉันก็เรียนรู้แล้วว่าโลกนี้ต้องเห็นแก่ตัวอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยพี่ว่าฝั่งแม่กับกอย่าน่าจะชัดแต่ฮานะนะเป็นเหมือนกอย่าทรีตว่าเป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนสนิทและพี่ว่าวันหนึ่งอ่ะเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไปเพราะตัวฮานะนี่แหละน่าจะเป็นกลไกสำคัญที่มีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วทำให้เหตุการณ์มันเปลี่ยนแล้วกอย่าได้เรียนรู้บทเรียนอีกสำคัญอีกบทหนึ่งอ่ะโอเคก็ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละว่าที่เหลือก็เป็นเรื่องโซเชียลบูลลี่ที่เราเห็นอยู่แล้วเขาก็แค่ขยี้ให้มันดูเข้มข้นขึ้นจาก EP ก่อนเพิ่มขึ้นมาว่าทั้งแก๊งผู้หญิงทั้งหลานที่แบบมาแกล้งอะไรเงี้ยที่พี่มิลาสาดแชมเปญใส่แล้วก็ผักตกอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้นก็เฟกเนาะแล้วแบบฉันไม่อยู่ทีมเธอแล้วนะก็ยากเลยก็คืออารมณ์แบบจริงๆก็เฟกเลยไม่ใช่ก็ยังเป็นแก๊งร้ายๆอยู่อันคือทำว่าเหมือนกับทุกคนก็พฤติกรรมก็ไปตามเกมที่ตัวไทม์สร้างขึ้นมาเขาสร้างเกมไปแดงขึ้นมาให้ทุกคนเหมือนกับเกลียดคนหนึ่งหรืออยากจะแกล้งคนหนึ่งคาแรคเตอร์ของคนในโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นที่ฉันรู้สึกการแกล้งเป็นเรื่องสักใจแต่เดี๋ยวพอวันหนึ่งมันคงจะเปลี่ยนทั้งโรงเรียนมันจะเป็นจุดเปลี่ยนจากกอย่ามันคงยากแต่มันจะเปลี่ยนยังไงแต่ว่าการเปลี่ยนแต่ละครั้งมันจะไม่ง่ายเพราะมันจะต้องมีเด็กบางคนที่ติดใจกับสิ่งนั้นอยู่ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆมันจะดูการเปลี่ยนที่แบบง่ายเลยพอพระเอกเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนแต่แฮมว่ารอบเนี่ยแฮมว่าเขาอาจจะเล่นบทตัวนี้หนักขึ้นตรงที่ว่าเวลาคนมันเปลี่ยนถ้าสมมติไทม์อยากเปลี่ยนมันจะต้องมีคนที่ไม่ได้อยากเปลี่ยนแบบไทม์นี่อยากสนุกอยู่แล้วมันก็จะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเป็นคลื่นใต้น้ำแล้วก็ไทม์จะจัดการกับพวกนี้ยังไงพี่ว่าลูกสมุนอีเด็กผู้ชายที่โดนผลักล้มน่าจะเป็นตัวสำคัญที่เมื่อก่อนก็เห็นเป็นแบบนี้นี่แล้วอยู่ๆจะมาเปลี่ยนได้ยังไงน่าจะไม่ยอมแกงนั้นแกงนั้นแหละก็ลองดูว่าไทม์จะเป็นยังไงความอินโนเซนต์ของไทม์จะออกมาเยอะกว่านี้ไหมน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละเพราะเขาค่อนข้างเป็นเด็กใช้เงินแก้ปัญหาคิดเลยไม่ออกก็ใช้เงินแล้วชอบที่เขาใส่คาแรคเตอร์ให้เหมือนกับพูดไม่ค่อยถูกเนาะจริงๆแบบพูดไม่ถูกเลยนะยื่นหมูยื่นเลยนะคือเหมือนกับพูดเหมือนกับไม่เก่งภาษาไทยจริงๆคือคิดไม่ออกเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเขาไม่เก่งภาษาไทยจริงๆแต่พอพูดกับกวินอีกรอบนึงก็คือพูดผิดเหมือนกันก็คือน่าจะมีความแบบคาแรคเตอร์แบบโง่ไม่ได้เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่องจริงๆดูแบบนะเรื่องนี้ก็คล้ายๆ Beauty and the Beast กันนะจริงเหมือนมากเลยเนาะเหมือนมากคือเหมือนบีสเลยคือบีเป็นเหมือนกับแบบหูแบบดูยิ่งใหญ่จริงน่าเกรงขามจริงๆคืออ่องมีความน่ารักใช่ใช่แล้วนางเอกก็จะเป็นคนฉลาดอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมีความคล้ายโอเคครับงั้นเดี๋ยวรอดูกันครั้งต่อไปนะครับกับ EP ที่3วันนี้ประมาณนี้กับ recap นะครับ F4 EP ที่2ครับถ้าใครมีความเห็นอื่นๆเป็นยังไงมาคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับผมแบบมาคอมเมนต์ยาวๆได้เลยชอบอ่านมากนะครับผมแล้วก็มารีวิวมุมมองต่างๆกันได้ก็เผื่อเอาไว้ใช้ประกอบในการดูครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นการเพิ่มวิสัยทัศน์ให้กับพวกเราด้วยนะครับในการดูก็มาได้นะครับโอเค EP นี้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณที่มาติดตามกันไปแล้วนะครับบ๊ายบาย